บนทางที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานาเป็นวิมานทองเรื่องรองโสภากับทั้งนางฟ้าหนึ่งบริวารเครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดายานานถึงญาติหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกยานานได้วิมานทองฟุ้งเป็ดทั้งหลายนกก็สู่กายหมูสัตว์ทั้งท้องเต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนื้อน้องจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ใส่แต่กระทำทารุณด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรมอินทราเทวาอีกทั้งพรโหดมาทเวสสวรรค์รับภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์ประจำพระอังคารพุธทันพฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลาย12 ราศีพระยมพระกาจตุโลกบาลทั้ง4ครุฑหางนาคีอินทรีอินราเทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายทั้งอนุโมทนารับเอากุศลผลบุญมีนาทั้งพระสุธาคงคาวารีชื่อว่าเข็นจังขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมีความอยากอย่าได้เห็นขอเป็นเศรษฐีตรีมตรีพระยาพระพายอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญาเดชะกุศลได้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพระประสีอาริได้ฟังคำสอนที่ใจอ่อนสำเร็จอย่างนั้นถึงเรื่องแววกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกี
birthday